제자의 이름이라는 제목의 말씀을 가지고 우리가 말씀을 나누도록 แบ่งปันพระ 하겠습니다. วจนะในวันนี้ด้วยหัวข้อชื่อของสาวกครับ 여러분들이 이 세상 사람들이 모르는 이 단어를 알고 있어야 돼요. ทุกท่านครับเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักศัพท์เหล่านี้ที่คนบนโลกใบนี้เขาไม่รู้จักข้อที่หนึ่งคือบาปครับ 세상 사람들은 날마다 제 가운데 있으면서 제가 진짜 뭔지를 몰라요. คนบนโลกใบนี้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางบาปแต่กลับไม่รู้ว่าความบาปนั่นคืออะไร 죄는요, 여러분 บาปนะครับทุกท่าน 있어야 되는 자리에서 벗어난 게 죄예요. บาปคือการที่หลุดออกจากตำแหน่งหรือที่ที่ควรอยู่ครับ 어린아이가 เด็กเล็ก 어렸을 때는 부모와 함께 있는 게 ตอน 정상이에요. ที่เด็กยังเล็กอยู่การที่เขาใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่นั่นเรียกว่าปกติครับ 어린아이가 집을 나가서 안 돌아오면 그게 아이 입장에서는 부모한테 가장 큰 죄가 되는 거예요. เพราะว่าการที่เด็กไม่อยู่กับพ่อแม่แล้วออกจากบ้านไปไม่กลับบ้าน ในมุมของพ่อแม่นั่นคือความบาปที่ใหญ่ที่สุดครับ 있어야 될 자리는 어떤 자리냐? งั้นที่ที่ควรอยู่เป็นที่แบบไหน 사람이 어느 자리에 있어야 되느냐? มนุษย์ต้องอยู่ที่ไหนครับ 어느 자리에 있든 하나님을 바라보는 자리에 있어야 그게 정상이에요. อยู่ในที่ที่ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเขามองไปที่พระเจ้านั่นแหละครับคือที่ที่มนุษย์ควรอยู่ 근데 하나님을 바라보는 자리에 있어야 되는 인간이 하나님을 바라보지 않으면 그게 죄가 นั่น 된다니까요. หมายความว่าเมื่อมนุษย์อยู่ที่ใดก็ตามแต่ไม่มองไปที่พระเจ้านั่นแหละครับบาป 하나님을 바라봐야 되는 인간이 하나님을 바라보지 않으면 어쩔 수 없이 세상을 바라보고 자신을 바라볼 수밖에 없어요. เพราะว่าอะไรเพราะมนุษย์ที่ถูกสร้างให้มองไปที่พระเจ้ากลับไม่มองไปที่พระเจ้า มนุษย์ผู้นั้นจะมองไปสู่โลกและมองไปที่ตัวเองอย่างอัตโนมัติ 여러분 세상을 바라보면 눈에 보이는 것 같지만 ทุกท่านครับเมื่อเรามองไปที่โลกเรารู้สึกว่ามันมองเห็นถูกไหมครับ 그 세상을 또 붙잡고 있는 눈에 안 보이는 존재가 แต่ 있어요. มีตัวตนหนึ่งที่ยึดจับโลกใบนี้อย่างตามองไม่เห็นอยู่ 결국은 세상 바라보면 세상의 종로를 탈 수밖에 ท้าย 없다니까요. ที่สุดแล้วเขาก็จะมองไปที่โลกและทำตัวเป็นทาสของโลก 거기서 또 자기 자신을 바라본다. แล้วในนั้นมากไปกว่านั้นเขามองตัวเองอีก 자기 자신의 생각 깊이 빠지다 보면요. แล้วถ้าจมเข้าไปอยู่ในความคิดของตัวเองนะครับ 그게 나중에 교만이 돼 ท้าย 버려요. ที่สุดมันจะกลายเป็นความหยิ่งยโสครับ 자기 자신을 바라보다가 낙심하면 그게 포기가 돼 버린다고요. แล้วถ้ามองมาที่ตัวเองแล้วรู้สึกท้อท้ายที่สุดจะกลายเป็นการยอมแพ้ครับ 자기 생각에 깊이 빠져가지고 자기 생각이 옳다라고 생각하면 그게 교만이 되고 ถ้าจมอยู่ในความคิดของตัวเองและคิดว่าความคิดของเขานั้นถูกของตัวเองนั้นถูกจะเข้าสู่การหยิ่งยโส 자기가 자기 죄책감에 깊이 빠져버리면 그게 낙심이 되고 포기가 แต่ถ้า 된다니까요. จมเข้าไปในความคิดที่ท้อแท้ท้ายที่สุดแล้วเขาจะยอมแพ้กับทุกสิ่งครับ 그래서 우리가 있어야 될 자리가 어딘지를 아는 그게 의인의 자리에 있는 เพราะฉะนั้น 거예요. การที่เรารู้ว่าเราควรอยู่ที่ไหนนั่นแหละครับคือที่นั่งของคนชอบธรรม 반대로 그 자리에서 벗어나면 그게 죄되니까요. งั้นกับการหลุดออกจากที่นั่นแหละครับคือบาป 그래서 반대로 신앙이라는 건 뭐냐면 งั้นถ้าเราพูดกลับกันครับความเชื่อล่ะครับ 있어야 될 자리를 지키는 คือ 거예요. การรักษาที่ที่เราควรอยู่เอาไว้ครับ 내가 어디에 있어야 되느냐? เราต้องอยู่ที่ไหน 그 하나님을 바라볼 수 있는 그 자리에 있는 그게 อยู่ 신앙이라니까요. ในที่ที่เรามองไปที่พระเจ้านั่นแหละครับคือที่แห่งความเชื่อ 그래서 그 자리에서 뭘 하는 거냐? 근본을 지키는 거예요. 근본을. และเราทำอะไรที่นั่นเรารักษาแก่นแท้หรือพื้นฐานเอาไว้ครับ 근본이 뭐냐? 올바른 시작을 아는 거예요. คืออะไรคือการรู้จากจุดเริ่มต้นที่แท้จริง 올바른 시작이 되면은 ถ้าเรารู้ 그 시작이 되는 증거가 뭐냐? ถึงการเริ่มต้นที่แท้จริง อะไรคือหลักฐานที่บ่งบอกว่าเรารู้ครับ 나의 삶을 하나님한테 맡기는 เราจะ 거예요. มอบฝากการดำเนินชีวิตของเราไว้ในพระเจ้า 그때 미래가 보여지는 แล้ว 거예요. ในตอนนั้นแหละครับที่เราจะมองเห็นอนาคต 그걸 확인하는 게 뭐냐? แล้วการที่เรายืนยันความจริงเหล่านี้คืออะไร 그게 말씀이에요. พระวจนะครับ 말씀은 뭐냐? พระวจนะคืออะไร 내가 있는 자리에서 ที่ที่เราอยู่นี้ 본질을 찾는 เรา 거예요. ค้นพบแก่นแท้ครับนั่นคือพระวจนะ 사람들은 이 땅에서 뭘 모르느냐? 본질이 뭔지를 ผู้ 모르다니까요. คนใช้ชีวิตบนโลกใบนี้โดยที่ไม่รู้จักอะไรไม่รู้จักแก่นแท้ 그 본질은 말씀을 아는 사람한테만 깨달을 수 있는 게 แก่นแท้ 본질이에요. คือสิ่งที่ผู้ที่มีพระวจนะเท่านั้นที่จะตระหนักได้ 그래서 그 본질을 가지고 이 세상을 재해석하는 거예요. แล้วถือครองแก่นแท้นี้ในการตีความโลกนี้ใหม่อีกครั้ง 그게 세상을 정복하는 거고 세상을 살리는 거예요. นั่นแหละครับคือการพิชิตโลกและกอบกู้โลกใบนี้ 그래서 우리는요 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ
그때서부터 기도를 하는 게 아니라 기도가 되어지는 거예요. ตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับไม่ใช่เราทำการอธิษฐานแต่การอธิษฐานจะเกิดขึ้นในเรา 거기서 내가 확신을 얻으니까 แล้วพอเรามีความมั่นใจในเรื่องนี้ 그게 행동으로 이어지는 거예요. สิ่งนั้นมันจะเชื่อมโยงไปสู่การกระทำของเราครับ 그래서 말씀 안에서 기도와 행동은요 같은 거예요. เพราะฉะนั้นในพระวจนะการอธิษฐานและการกระทำมันคือสิ่งเดียวกัน 아침에도 얘기했지만 행동하기 전에 기도하고 เหมือนกับที่พูดไปในช่วงเช้าก่อนจะทำอธิษฐานก่อน 기도했으면 행동하는 거예요. เมื่ออธิษฐานแล้วเราต้องลงมือทำ 그건 마치 차의 앞바퀴와 뒷바퀴랑 똑같아요. มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับล้อหน้าและล้อหลังของรถยนต์ครับ 앞바퀴가 돌아가면 뒷바퀴도 돌아가야 돼요. ถ้าล้อหน้าหมุนล้อหลังก็ต้องหมุนตาม 앞바퀴는 뒷바퀴는 돌아가는데 앞바퀴가 안 돌아간다? แต่กับการล้อหลังหมุนแต่ล้อหน้าไม่หมุน 그 사고 나는 거예요. พังแล้วครับอุบัติเหตุแน่นอน 내가 실제 경험을 อา 해봤다니까요. จารย์เคยมีประสบการณ์กับเรื่องนี้ 한국에서 고속도로를 달리는데 อาจารย์ขึ้นทางด่วนอยู่ที่เกาหลี 무슨 소리가 두두두두 แล้วมัน 나더라고. ก็ได้ยินแบบปุ๊บแบบนี้ 왜 그러지? แล้วก็คิดอยู่ว่าทำไม 그래서 그냥 แล้ว 갔어요. อาจารย์ก็ขับรถต่อไป โดยไม่ได้คิดอะไรเยอะ 근데 우리 집사람이 แล้วภรรยาอาจารย์ครับ 확실히 나보다 감각이 빨라. มีความรู้สึกไวกว่าอาจารย์แน่นอน 빨리 차를 세워보라 บอกว่า 그러더라고. จอดรถ 이 앞바퀴가 타이어도 다 빠졌고 힐만 แล้ว 남아있더라니까. มันกลายเป็นว่าล้อหน้าเนี่ยไม่ยางหลุดไปแล้วเหลือแต่ล้อเหลือแต่แม็ก 나는 반대로 그렇게 무대요. 그냥 그걸 운전하고 อาจาร 갔다니까. ย์เป็นอย่างนี้แหละครับไม่ค่อยรู้อะไรแบบนี้ก็อาจารย์ก็แค่คิดว่ามันไม่มีอะไรก็ขับรถต่อไป 그 정도로 됐으면 소리가 많이 났으니까 세워야 되는데 그냥 웬 소리가 나지 하고 그냥 คือ 갔다니까는요. ถ้ามันถึงขั้นนั้นแล้วอ่ะจริง ๆ ต้องคิดว่าทำไมเสียงมันดังแล้วก็จอดแต่อาจารย์ขับต่อ 정상적으로 앞바퀴와 뒷바퀴가 같이 돌아가야 그게 정상적인 운행이 되는 การ 거예요. ขับรถที่ถูกต้องและปกติคือล้อหลังหมุนล้อหน้าก็หมุนตาม 뒷바퀴는 정상적으로 갔다니까요. ล้อหลังเนี่ยหมุนปกติของมัน 근데 앞바퀴 왼쪽에 하나가 빠져버린 거예요. แต่ว่า 완전히. ล้อซ้ายข้างหน้าหลุด 그냥 휠만 남았다니까. แล้วก็เหลือ 벌써 แค่แม็กที่ 타이어는 벌써 빵꾸나서 없어지고 ยางแตกไปแล้ว 정말로 큰 사고 날 뻔했던 เกือบ 거예요. เกิดอุบัติเหตุใหญ่ 그 사고 얘기를 하려고 그러는 게 아니라 จริงๆอาจารย์ไม่ได้จะพูดเรื่องอุบัติเหตุนะครับ 그게 기도와 นั่นแหละ 행동이라니까요. กำลังจะบอกว่านั่นคือการอธิษฐานและการกระทำ 기도했으면 행동하고 อธิษฐานแล้วก็ลงมือทำ 행동하기 전에 기도하면 ก่อนจะทำอธิษฐานก่อน 내 삶이 지금 정상적으로 가고 있는 거야. นั่นหมายความว่าชีวิตของเรากำลังเดินทางอย่างปกติอยู่ 그래서 오늘 본문 내용에 보면요. แล้วถ้าเราดูในเนื้อหาในวันนี้นะครับ 어떤 얘기가 나오냐면 제자와 선생이 함께 하는 얘기가 나와요. วันนี้เป็นเรื่องราวของการอยู่ร่วมกันครับระหว่างศิษย์กับครู 여러분 제자와 선생이 있어요. ทุกท่านครับมีศิษย์กับครูอยู่ 선생이 제자를 따라가는 이유가 뭘까요? เหตุผลที่ครูตามลูกศิษย์คืออะไรครับ 그 선생을 닮기 위해서예요. อ๋อเหตุผลที่ลูกศิษย์เนี่ยตามครูเพราะอะไรครับ เพื่อจะเหมือนครู 아, 저 선생님이 갖고 있는 거를 내가 닮아 같이 하고 닮기 위해서 따라가는 거예요. ตามเพื่อที่จะเรียนรู้และอยากจะเป็นเหมือนกับครูคนนั้น 그래서 여러분 좋은 선생 밑에 좋은 제자가 나올 수밖에 เพราะฉะนั้น 없어요. มันเป็นเรื่องที่แน่นอนครับว่าถ้ามีครูดีลูกศิษย์ก็จะดี 근데 그 닮기 위해서는 어떻게 해야 되느냐? แต่เพื่อที่จะเหมือนต้องทำยังไงครับ 그 밑에 그 옆에 다른 얘기가 뭐가 나오냐? 종과 그 상전 얘기가 나와요. อีกเรื่องหนึ่งที่พูดคือทาสกับนายครับ 여러분 제자가 진짜 선생을 따라가면서 그 선생을 닮기를 원하면 자세가 어떤 자세가 돼야 되느냐? 종의 자세가 돼요. ถ้าศิษย์ต้องการที่จะเป็นเหมือนครูท่าทีของเขาก็ต้องเป็นเหมือนทาสครับ 상전한테 종은 뭐죠? เพราะว่าสำหรับนายแล้วทาสคืออะไรครับ 물건이에요, 물건. สินของ 죽으려면 죽을 정도까지 되는 ถึง 거예요. ขนาดที่ถ้าบอกให้ตายต้องตาย 그렇게 제자가 선생을 따라가면요, แล้วถ้าศิษย์ตามครูแบบนั้น 그 선생은 ครูผู้นั้น 정상적인 선생이라면 ถ้าเป็นครูที่ปกติ 그 선생은 자기의 모든 것을 줘요. เขาจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างของเขาให้กับศิษย์ครับ 여러분 제자가 ทุกท่านครับลูกศิษย์ 선생보다 더 나은 경우가 별로 없어요. มีไม่เยอะหรอกครับที่ลูกศิษย์ดีกว่าครู 근데
근데 제자가 선생보다 반드시 나아야 돼요. 그게 발전이에요. แต่ว่าการพัฒนาคือการที่ศิษย์ดีกว่าครูครับ 그 제자가 선생보다 나을 수 있는 방법은 뭐냐? แล้ววิธีการคืออะไรรู้ไหมครับที่ศิษย์จะดีกว่าครู 선생으로부터 선생의 모든 것을 내가 받아야 되는 거예요. คือรับทุกสิ่งทุกอย่างของครูมาเป็นของตนเอง 그럼 여러분 내가 갖고 있는 걸 아무한테나 줍니까? งั้นทุกท่านสิ่งที่เรามีอยู่เราจะให้ใครก็ได้หรือเปล่าครับ 근데 누구한테 주느냐? แต่เราให้ใคร 제자로서 선생한테 죽기까지 순종하는 사람한테 선생은요 줄 수밖에 없는 거예요. ลูกศิษย์ที่ยอมอุทิศชีวิตตัวเองเพื่อเชื่อฟังสุดชีวิตของเขาครูจะให้ทุกอย่างกับเขาครับ 우리 학교에서 공부하는 학생들 อย่างเช่นนักเรียนที่เรียนที่โรงเรียน 진짜 학교에 있는 선생님들한테 내가 마음을 다해서 그 선생님을 받들면 ถ้าเราคอยช่วยเหลือคอยรับใช้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยชีวิต 여러분의 선생님은 여러분들의 있는 모든 것을 여러분들한테 주는 거예요. ครูก็จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้กับเราเช่นกัน 그러니까 그냥 제자와 선생이 아니라 그 제자와 그 เพราะฉะนั้น 선생이에요. ไม่ใช่ศิษย์และครูแต่เป็นศิษย์ผู้นั้นและครูผู้นั้นครับ 비록 선생이 찍어지만 그 제자가 되면 그 선생이 누가 되냐? 그 선생이 된다니까요. ถ้าศิษย์ไม่ใช่แค่ศิษย์แต่เป็นศิษย์แบบนั้นและเป็นครูแบบนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะได้รับมาหมดครับ 어떤 자세로 해야 되느냐? แล้วท่าทีแบบไหน 종의 자세로 เป็นทาสครับ 상전처럼. เป็นเหมือนกับเจ้านาย 그럼 여러분들은 세상을 ถ้าเป็นแบบนั้น 정복하는 เราก็จะ 거예요. พิชิตโลกได้ครับ 여러분들이 똑같죠? เราก็เช่นกัน 집에서도 부모님한테 여러분들이 ที่บ้านของเรา 제자로서 선생한테 하듯이 종이 상전한테 하듯이 하면 เราทำเหมือนกับที่ลูกศิษย์ปฏิบัติครูทาสปฏิบัตินาย 당연히 여러분들의 부모님은 ถ้าเป็นแบบนั้นแน่นอนครับที่พ่อแม่ของเรานั้น 없던 것까지 다 해서 줄 수밖에 없는 ถึงจะ 것이에요. ไม่มีเขาก็จะไปหาให้จนกว่าจะมีได้และมอบทุกอย่างให้กับเรา 그때 비로소 แล้วในตอนนั้นเองแหละครับ 그 집에 있는 사람과 คนที่อยู่ในบ้านนั้น 집주인이 어떻게 และ 되느냐? เจ้าของบ้านจะเป็นยังไง 하나가 되는 거예요. จะเป็นหนึ่งเดียวกันครับ 사람들로 하여금 똑같은 취급을 받는 거예요. ผู้คนก็จะมองและเห็นว่าพวกเขาเหมือนกัน 여러분 여기야 뭐 교회니까 누구 주인이 ทุ 없죠. กท่านครับที่นี่เป็นคริสตจักรก็เลยไม่มีเจ้านายถูกไหมครับไม่มีเจ้าของ 그리스도가 하나님이 주인이죠. เพราะว่าพระเจ้าและพระคริสต์เป็นเจ้าของ 나중에 결론적으로 얘기하겠지만 여러분들이 여기 나갈 때 แต่ว่าทุกครั้งที่เราออกไปจากที่นี่ 사람들이 여러분을 평가하는 게 누구를 평가하는 거냐? การที่คนประเมินเรารู้ไหมครับว่าเขาประเมินใคร 집 주인을 평가하는 เขาประ 거예요. เมินเจ้าของบ้านครับ 누구 사람들이 알죠? 아 여기 교회구나. เพราะทุกคนรู้ครับว่าที่นี่คือคริสตจักร 그럼 교회의 주인은 누구예요? งั้นเจ้าของคริสตจักรคือใคร 그리스도의 하나님이에요. คือพระคริสต์และเป็นพระเจ้า 그럼 여러분들을 평가하는 게 งั้นการที่เขาประเมินเรา 곧 집주인을 평가하는 คือ 거예요. การที่เขาประเมินเจ้าของบ้าน 왜? 집에 사는 사람이랑 집주인 같은 곳에 เพราะว่าอะ 사니까. ไรเพราะคนที่อยู่ในบ้านและเจ้าของบ้านนั้นอยู่หลังคาเดียวกัน 여러분 우리가 성경 속에서 보면 참 너무 지혜로운 것들이 너무 많고 우리 삶을 통해 삶을 두고 하신 ทุก 말씀들이라니까요. ท่านครับถ้าเราดูในพระคัมภีร์นะครับมีพระวจนะที่เป็นสติปัญญาเยอะมาก เพราะท้ายที่สุดพระเจ้ากำลังพูดถึงการดำเนินชีวิตของเรา 이건 여러분 이론이 ท่าน 아니에요. ครับสิ่งนี้ไม่ใช่ทฤษฎี 실제 우리의 มัน 삶이에요. คือการดำเนินชีวิตของเราจริง 이 세상을 정복하고 이 세상을 살리는 삶이에요. ๆ นี่คือการดำ 삶. เนินชีวิตที่จะกอบกู้โลกและพิชิตโลกใบนี้ 여러분들이 여기서 지혜를 구하고 능력을 구해서 เรา 이 사실을 가지고 세상을 정복하는 ขอสติ 거예요. ปัญญาขอฤทธานุภาพจากพระวจนะเหล่านี้เราจึงออกไปพิชิตโลกได้ 여기 우리 학생들이 있는데 학생들 학교에서 지금 이 얘기 이런 얘기 들어봤어요? ในตอนนี้มีนักศึกษาเยอะมีนักเรียนเยอะเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับครูมีที่ไหนสอนไหม 여러분 이게 여러분들께 되면 이게 평생 여러분들께 되는 ถ้าสิ่ง 거예요. นี้เป็นของเรามันจะเป็นของเราตลอดทั้งชีวิต 학교에서 배우는 걸 무시하는 게 아니라 학교에서 배우는 거는 ไม่ได้ดูถูกสิ่งที่เรียนในโรงเรียนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรียนจากโรงเรียน 그 학교에서 배우는 학교의 그 공부는요 중요하지만 그거는 잠시 잠깐 쓰는 거에 แน่นอน 불과해요. ว่าสำคัญแต่มันคือสิ่งที่สามารถใช้ได้เพียงแค่ชั่วคราว 근데 하나님의 말씀은 แต่พระวจนะคำของพระเจ้า 내 평생에 ตลอดทั้งชีวิต 내게 됐다면 내 평생을 넘어서 우리 후대들에게 전달되는 ถ้าเป็นของ 말씀이라니까요. เราแล้วมันไม่ได้จบลงแค่ชีวิตของเราเท่านั้น แต่มันจะส่งต่อให้กับรุ่นหลังของเราด้วย 주일날 이 귀한 시간에 하나님이 여러분들을 초대하고 그러면
아무 말 얘기나 주시겠어요? ในวันอาทิตย์ที่สำคัญขนาดนี้แล้วเวลานี้พระเจ้าจะเชิญเรามาและพูดอะไรที่ไร้สาระกับเราไหมล่ะครับ 그래서 우리가 어떻게 하면 제자가 되느냐? เพราะฉะนั้นเราจะเป็นสาวกได้อย่างไร 이 말씀을 깨닫고 따라가면 제자가 되는 거예요. ต้องดังในพระวจนะและเดินตามนั่นแหละครับเป็นสาวก 말씀은 믿는데 เชื่อพระวจนะ 따라가지 않아. แต่ไม่ตาม 그건 제자가 안 된다니까요. อย่าเรียกว่าสาวกครับ 말씀을 믿고 깨닫고 듣고 깨달았으면 이제 ฟังพระวจนะตระหนักและเชื่อ 선생님이 원하는 거대로 따라가는 แล้วก็ 거예요. ตามครูไปครับ 선생님이 원하는 장소에 내가 가 있는 ไป 거예요. ในที่ที่ครูของเราอยากให้อยู่ 선생님이 가라고 하는 장소에 내가 가는 ไป 거예요. ในสถานที่ที่ครูเราบอกให้ไป 그럼 그 선생님이 예비해놨던 그거를 전부 다 내가 갖게 되고 또 그러면서 내가 그런 그 선생 밑에 그 제자가 돼서 또 그 선생이 되고 그 제자를 계속해서 반복해서 낳는 แล้ว 거예요. เมื่อเราได้ตามทุกสิ่งทุกอย่างของครูมา เราก็จะกลายเป็นครูและส่งต่อสิ่งนี้ให้กับศิษย์ของเรา 그리고 그 성경 그 다음에 뭐라 했냐? แล้วต่อมาครับในพระคัมภีร์พูดถึงอะไรต่อ 하지 마라. จงทำและห้ามท 여러분 율법은 두 ำ 종류예요. ทุกท่านครับธรรมบัญญัติมีแค่2ประเภทครับ 하라 하지 마라. ทำห้ามท 율법이 곧 세상을 향한 말씀이라니까요. ำธรรมบัญญัติคือพระวจนะของพระเจ้าที่มุ่งไปสู่โลก 여러분 세상도 마찬가지예요. โลกใบนี้ก็เช่นกันครับ 내가 해야 될 것이 있고 하지 말아야 될 것이 มี 있어요. สิ่งที่เราต้องทำและมีสิ่งที่เราห้ามท 세상이 복잡한 것 같지만 ำโลกใบนี้อาจจะดูเหมือนซับซ้อน 세상에 엄청난 법률이 많은 것 อาจ 같지만 จะดูเหมือนว่าโลกใบนี้มีกฎหมายมากมาย 딱 두 가지예요. แต่มีแค่2อย่างครับ 내가 해야 될 것이 뭐고 สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร 하지 말아야 될 것이 뭐냐. และสิ่งที่เราห้ามทำคืออะไร 해야 될 것을 하고 하지 말 것을 안 하면 돼요. งั้นง่ายๆครับทำในสิ่งที่ต้องทำและห้ามทำในสิ่งที่ไม่ทำ 문제는 뭐죠? แต่ปัญหาคืออะไรครับ 하지 말 것을 하고 สิ่งที่บอกว่าห้ามทำแต่เราทำ 할 것을 안 하는 게 สิ่งที่ 문제라니까요. เราต้องทำแต่ไม่ทำ 네 นั่นแหละ 여러분 ปัญหา 세상은 어떻게 보면 굉장히 단순해요. จริงๆโลกนะครับถ้าเรามองในมุมนึงเนี่ยมันเรียบง่ายมาก 그러니까 세상은 우리가 봤을 땐 복잡해요. เพราะฉะนั้นในมุมของเรานั้นเราอาจจะมองเห็นว่าโลกใบนี้ซับซ้อน 맞아요. ใช่ครับซับซ้อน 하나님이 복잡하게 เพราะ 만들었어요. พระเจ้าสร้างให้มันซับซ้อน 여러분 우리 인간의 구조를 보면 ทุกท่านครับถ้าเราดูองค์ประกอบร่างกายมนุษย์นะครับ 우리의 혈관을 잇는 이 핏줄이 เส้นเลือดเนี่ยที่อยู่ในร่างกายของเรา 요 조그만 몽뚱아리 안에 있는 이 핏줄이요. เส้นเลือดที่อยู่ในร่างกายอันเล็กๆของเรานี้ 이걸 쭉 늘어놓으면 ถ้าเราทำให้มันเป็นเส้นเดียวนะครับ 지구를 두 바퀴 เขาบอก 돈대잖아요. ว่ามันวนโลกได้2 รอบ 이게 인간의 능력으로 가능하겠어요? แล้วความสามารถมนุษย์ทำได้เหรอครับ 근데 하나님이 แต่พระเจ้า 그 인간을 만들어 ส 놓고 ร้างมนุษย์แบบนั้น 그럼 복잡하게 우리 인간을 만들어 พ 놓고 ระเจ้าสร้างมนุษย์ให้ซับซ้อนมาก 복잡하게 살으라 했으면 ๆ แล้วถ้าพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้ซับซ้อน แล้วบอกให้ใช้ชีวิตซับซ้อนด้วย 하나님은 능력이 없는 นั่นหมายความว่าพระ 분이죠. เจ้าไม่มีความสามารถ 근데 하나님이 능력 있다는 증거가 แต่ 뭐냐? หลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงมีฤทธานุภาพคืออะไรทราบไหมครับ 우리를 그렇게 복잡하게 만들어 พระ 놨는데 เจ้าสร้างเราให้มีกระบวนการที่ซับซ้อนมาก 사는 건 쉬워요. ๆ แต่พระเจ้าให้ใช้ชีวิตแบบง่าย 믿고 사느냐 안 믿고 사느냐 이렇게 만들어 ๆ 놨어요. ใช้ชีวิตด้วยเชื่อหรือไม่เชื่อแค่นั้นเลย 내가 얘기했죠. เหมือนกับที่อาจารย์เคยพูดไป 자동차가 얼마나 복잡한지. รถยนต์เนี่ยซับซ้อนขนาดไหน 지난번에 5천이라 했는데 다시 한번 내가 확인해 보니까 3만이더라고. ครั้งที่แล้วบอกว่ามีชิ้นส่วน 5,000 แต่พออาจารย์ไปตรวจสอบดูมีชิ้นส่วนประมาณ 30,000 นะครับ 한 3만 개 정도의 부품이 들어가요. มีส่วนประกอบทั้งหมด 30,000 กว่าชิ้น 우리가 보면 알 수 있겠어요? แล้วคิดว่าเราไปดูชิ้นส่วนเราดูรู้เรื่องไหมครับ 3만 개의 부품이 연결돼 가지고 만들어진 건데. มีชิ้นส่วน 30,000 ชิ้นรวมกันกลายเป็นรถยนต์1 คัน 근데 그게 แล้วสิ่งนี้ 얼마나 간단해요. มันเรียบง่ายขนาดไหนครับ 키 한번 딱 꽂으면 ใส่กุญแจทีนึงปุ๊บ 그게 돌아가. รถก็จะสตาร์ทได้ 버튼 한번 딱 누르면 กดปุ่ม1 ปุ่ม 그게 전체적으로 돌아가서 내가 충분히 운전할 수가 있고 사용할 수가 있어요. ก็จะติดแล้วก็สามารถขับรถได้เลย 그게 우리가 못 가진 그 자동차를 설계하고 만든 사람들의 능력이요. นั่นคือความสามารถของคนที่สร้างและออกแบบดีไซน์รถยนต์มา
사람들이 3만 개를 가지고 한 번에 탁 틀 수 있게 만들었으니 그게 능력이지. ความสามารถของเขาคืออะไรเอาอุปกรณ์ 30,000 ชิ้นมารวมกันแต่สามารถเปิดรถสตาร์ทรถได้โดยปุ่ม1ปุ่ม 3만 개를 만들어 놓고 그 시동 걸 때마다 3만 개를 다 확인할 것 같으면 แล้วถ้าลองคิดดูครับว่าทุกครั้งที่สตาร์ทรถเราต้องไปนั่งตรวจ 30,000 ชิ้นจะเป็นยังไง 그건 능력이 นั่น 아니지요. ไม่เรียกว่าความสามารถ 하나님은 엄청나게 우리를 엄청난 능력을 통해서 우리를 만들어 놓으시고 พระเจ้าทรงสร้างเราด้วยฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 하라 하지 마라 이 두 가지밖에 없어요. แล้วแบ่ง2อย่างเลยครับจงทำห้ามทำ 오늘 하나님은 본문을 통해서 3번 두려워하라. โดยผ่านข้อพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับบอกถึง3ครั้งว่าอย่ากลัวเลย 한 번 두려워하지 말라 이 말 하셨어요. แล้วบอก1ครั้งว่าจงกลัวเถิด 깨닫지 못하는 것을 두려워하지 마라. หมายถึงว่าอย่ากลัวเลยที่จะไม่ตระหนัก 몸만 죽이고 영혼을 죽이지 못하는 자를 두려워하지 말라. อย่ากลัวผู้ที่สามารถฆ่าได้แต่กายเนื้อหนัง 참새와 머리털. นกกระจาบ 이스라엘 사람들한테는 가장 적은 존재고 작은 존재고 하찮은 존재예요. เป็นตัวตนที่เล็กน้อยที่สุด และไม่มีค่าอะไรมากที่สุดสำหรับคนอิสราเอล 그것들도 소중히 여기는데 너희야 하물며 소중히 여기지 않겠느냐. แม้กระทั่งนกเหล่านี้พระเจ้าเห็นว่ามีค่าเลยแล้วทำไมพระเจ้าจะไม่ให้ค่าท่าน 그러니까 세상을 두려워하지 말라. เพราะฉะนั้นอย่ากลัวโลกเลย 두려워하지 말라는 거예요. บอกว่าอย่ากลัวเลย 그리고 하나는 뭐냐? 두려워하라. และอีกหนึ่งอย่างคืออะไรครับจง 무엇을 두려워하느냐? กลัวอะไรครับ 너희 몸과 영혼을 능히 지옥에 보낼 수 있는 자를 두려워하라. แต่จงกลัวพระองค์ผู้ทรงสามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและกายในนรกได้ 여러분 이대로만 살면 된다니까요. เราใช้ชีวิตตามนี้ก็จบแล้วครับ 내가 해야 될 것이 뭔지, อะไรคือสิ่งที่เราต้องท 그 중에 내가 두려워해야 될 것이 ำใน 뭔지, นั้นสิ่งที่เราต้องกลัวคืออะไร 두려워하지 말아야 될 것이 และ 뭔지 สิ่งที่เราต้องอย่ากลัวคืออะไร 정확하게 얘기하면요, 여러분 ถ้าพูดชัดเจนแบบเรียบง่ายนะครับทุกท่าน 하라 하지 말아도 아니에요. จริงๆไม่ใช่ห้ามทำหรือจงทำด้วยซ้ำ 내가 하려는 것만 정확하게 하면 하지 않는 건 자동적으로 안 하는 ถ้า 거예요. เราทำแต่สิ่งที่ต้องทำอย่างชัดเจนนะครับสิ่งที่ห้ามทำคือเราจะรักษาได้อัตโนมัติ 그리고 오늘 말씀이 뭐죠? และพระวจนะวันนี้กล่าวไว้ว่าอะไรอีกครับ 네가 나를 시인하면 ถ้าท่านทั้งหลายยอมรับเรา 내가 아버지 앞에서도 너희들을 시인할 เรา 것이요. จะรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเรา 내가 너희가 나를 부인하면 แต่ท่านใดที่ท่านแต่เมื่อใครก็ตามที่ไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ 아버지 앞에서 나도 너희를 부인할 เรา 것이다 ก็จะ 이거예요. ไม่ยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดา 여러분들이 งั้นสำหรับเราแล้ว 예수 그리스도를 하나님 앞에서 시인하면 เราสารภาพองค์พระเยซูคริสต์ต่อหน้าพระเจ้า 이게 여러분들이 천국이 보장된 นั่น 거예요. แหละครับคือการที่แผ่นดินสวรรค์ได้รับการรับรอง 나중에 심판받을 때 예수님께서 ในตอนที่เราได้รับการพิพากษา 우리를 하나님 앞에서 시인해 พ 주신다고 ระเยซูก็จะ 했으니까. ยอมรับเราต่อเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเหมือนกัน 여러분 ทุกท่านครับ 기도요. การอธิษฐาน 밥 먹을 때 기도 3번만 해도 แค่อ 정말 ธิษฐานก่อนกินข้าว3 ครั้ง 정말 하나님이 기뻐하실 พระเจ้า 거라니까요. ก็จะทรงยินดีแน่นอน 요즘에요. 제가 옛날에는 안 그랬는데 요즘에는 เมื่อก่อนไม่เป็นนะครับแต่ช่วงเนี้ย 밥 먹을 때 식당 같은 데서 먹을 때요. 진짜 기도 오래 해요. เวลาอาจารย์จะอธิษฐานที่ร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยอาจารย์อธิษฐานนานมากในการก่อนกินอาหาร 전에는 뭐 밥 먹기 전에 미리 한다고 뭐 이렇게 했는데 지금은 เมื่อก่อนเนี่ยอธิษฐานล่วงหน้าเพื่อที่จะไปกินข้าว 식당에서 다른 사람이 봤을 때 저 사람이 뭐 하나? แต่ว่าตอนเนี้ยเวลานั่งกินข้าวที่ร้านอาหารนะครับคนอื่นมองเลยว่าเขาทำอะไร 기도하지. อธิษฐาน 얼마나 하나? อธิษฐานขนาดไหน 가급적 길게 하려고 하지. พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะอธิษฐานให้นานที่สุด 이유는 뭐냐? เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ 정말 기도하고 싶고 เพราะอยากจะอธิษฐานจริง 다른 사람들로 하여금 ๆ และเพื่อให้คนอื่น 기도하는 걸 봐서 จะได้เห็นว่าเราอธิษฐาน 그 사람들로 하여금 생각하게끔 ให้ 하려고. พวกเขาได้คิดสักนิดหนึ่ง 여러분 이걸 가장 잘하는 사람이 누구냐? 이슬람 คนที่ 사람들이에요. ทำสิ่งนี้ได้ดีที่สุดคือคนอะไรรู้ไหมครับคนอิสราเอลครับ 공항 같은 데 가다 보면 คนอิสลามนะครับถ้า อิสลาม ไปสนามบิน 이슬람 사람들은 คนอิสลามนะครับ 사람들이 많아도
ถึงคนเยอะ 기도해요. เขาก็อธิษฐาน 그럼 보고 아 이슬람 หรือก็คือ 사람이구나. ละหมาดนะครับอ๋อแล้วเขาก็จะรู้ว่าอ๋ออิสลาม 갑자기 그들을 보고 생각하게끔 만든다니까요. แล้วมันจะเกิดกระบวนการแบบไหนรู้ไหมครับเพราะเขาเห็นเขาก็จะเอาไปคิด 여러분 우리가 시인하면 하나님 그리스도도 하나님 앞에 우리를 시인한다. ทุกท่านครับถ้าเรายอมรับพระคริสต์ก็จะยอมรับเราต่อหน้าพระเจ้าเช่นกัน 여러분 이건 이 땅에서 잠시 있다 없어지는 얘기가 ทุกท่าน 아니에요. ครับนี่ไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่แค่เพียงชั่วคราวบนแผ่นดินโลกและจางหายไปไม่ใช่นะครับ 이 시인은 우리의 영혼을 두고 하는 얘기예요. คำสารภาพนี้หรือการยอมรับนี้กำลังพูดถึงนิรันดร์ของเรา 여러분들이 부인한다? ถ้าเราปฏิเสธล่ะครับ 예수님도 부인한다고 พระ 했어요. เยซูก็จะปฏิเสธเช่นกัน 있다가 없어지는 그게 아니라니까요. ไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่แค่ชั่วคราวและหายไป 그다음에 ต่อไปครับ 예수님이 가장 어려운 말씀을 하셨어요. พระเยซูพูดในสิ่งที่ยากที่สุดกับเราครับ 화평의 하나님께서 พระเจ้าแห่งสันติภาพหรือ ขอ สันติสุข 검을 주러 오셨다 그랬어요. กลับบอกว่าพระองค์มานำดาบให้ 그러면서 하신 말씀이 และ 뭐냐면 พระองค์ตรัสว่าอะไรรู้ไหมครับ 사람의 원수가 집안에 있다. ศัตรูของมนุษย์คือคนในครอบครัว หรืออยู่ในครอบครัว 여러분 집안 사람이 원수라는 거예요. ทุกท่านครับศัตรูอยู่ในบ้านครับ 그것도 내용으로 보면 แล้วถ้าเราดูเนื้อหานะครับ 화평을 주러 온 것이 아니라 검을 주러 왔다고 하셨어요. พระองค์ไม่ได้นำมาเพื่อสันติภาพ แต่พระองค์ทรงมานำดาบให้ 근데 그 밑에 그 보이죠? 2번하고 헬라어로 그 주러 왔다는 게 아니라 원어로 보면 던진 거예요. แต่ถ้าเราดูในภาษากรีกนะครับดั้งเดิมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่านำดาบมา แต่แปลว่าโยนดาบ 던졌다는 건 뭐죠? โยนดาบหมายความว่าอะไรครับ 거긴 결단의 의미가 있어요. ในนั้นเนี่ยมีความหมายของการตัดสินใจอยู่ในนั้นด้วยครับ 하나님이 화평을 주러 온 게 아니라 검을 던졌다는 거예요. พระเจ้าไม่ได้นำ เยซูนิเกโซ สันติภาพมาให้ แต่พระองค์ทรงมาโยนดาบให้ 내용인즉슨 뭐냐? เนื้อหาคืออะไร 그 아버지와 딸이 사람이 그 아버지와 딸이 그 어머니와 며느리가 시어머니와 불화하게 하는 불화. ลูกชายหมางใจกับบิดาของตนลูกสาวหมางใจกับมารดา ลูกสะใภ้หมางใจกับแม่ผัว และผู้ที่อยู่ร่วมบ้านเดียวกันจะเป็นศัตรูต่อกัน 아니 화목의 그리스도께서 พระคริสต์ผู้ทรงเป็นสันติภาพ 오히려 그 가정에 오신 이유가 แต่เหตุผลที่พระองค์มาที่บ้านของเขา 그 가정을 화평케 하려고 하는 게 아니라 ไม่ใช่เพื่อนำสันติภาพมาให้ 검을 던짐으로 불화하게 만든다는 แต่ 거예요. พระองค์มาโยนดาบ 그게 무슨 말일까요? แล้วคิดว่ามันหมายความว่ายังไงครับ 하나님이 사랑의 하나님이고 พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรัก 구원의 하나님이고 좋은 เป็นพระ 하나님인데 เจ้าแห่งความรอดและพระเจ้าผู้ทรงดีที่สุด 왜 그 가정을 불화하게 แต่ 만드냐? ทำไมพระองค์ต้องมาโยนดาบให้ครอบครัวนั้นแตกร้าวด้วย 여러분 이걸 잘 생각하셔야 ล 돼요. องเอาไปคิดดูดีๆนะครับเรื่องนี้ 여러분 해적선에서 해적들끼리 자기가 의리를 지켜 ในเรือโจรสลัด ระหว่างโจรสลัดเนี่ยเขารักษาน้ำใจกัน 해적들끼리 친구끼리 사이가 좋아. ความสัมพันธ์ดีเยี่ยม 같은 배에 탄 해적들끼리 사이가 좋아. คนที่อยู่เรือเดียวกันเรือโจรสลัดเรือลำเดียวกัน แต่มีความสัมพันธ์ที่ดียอดเยี่ยมมาก 사이가 좋으면 어떻게 되는 แล้ว 거죠? ยิ่งความสัมพันธ์ของพวกเขาดีจะเป็นยังไงครับ 여러분 사이가 조금 힘이 나잖아요. ยิ่งมีความสัมพันธ์ดีก็จะยิ่งมีกำลัง 힘이 나면 뭐 하겠어요? แล้วเมื่อโจรสลัดมีกำลังจะทำยังไงครับ 도둑질을 더 ก็ 잘하겠지요. จะปล้นได้เต็มที่มากขึ้น 불화 잘하고 있는데 불화하게끔 만드는 게 아니에요. พระเจ้าไม่ได้ให้เกิดความแตกแยกท่ามกลางสิ่งที่ดีอยู่แล้ว 복음을 떠나 그리스도 없이 하나님과 관계 없는 삶에서의 화평은 화평이 아니라니까요. หมายความว่าสันติภาพที่เกิดขึ้นหรือสันติสุขที่เกิดขึ้นท่ามกลางการแยกขาดจากพระเจ้า แยกขาดจากพระคริสต์ไม่ได้อยู่ในข่าวประเสริฐเรียกว่าสันติภาพไม่ได้ 어떻게 해서 이 땅에서는 화평할지 แน่ 모르지만 นอนว่าอาจจะดิ้นรนแล้วอาจจะรู้สึกได้ถึงสันติภาพได้ครับ 그 화평은 แต่สันติภาพนั้น 구원을 얻을 수 있는 화평이 ไม่ใช่สัน 아니에요. ติภาพที่รับความรอด 그게 여러분 일반 불신자들이 이해 못하고 นั่นคือสิ่งที่ผู้ไม่เชื่อไม่เข้าใจ 심지어는 믿는 사람들인 우리조차도 때로는 의심하게 만드는 และแม้กระทั่ง 거예요.
เราที่เป็นผู้เชื่อบางครั้งเราก็เกิดความสงสัย 그래서 이 사실이 เพราะฉะนั้นความจริงนี้ 합당하냐 합당하지 않느냐 이게 중요한 เป็น 거예요. สิ่งที่สมควรหรือไม่สมควรนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญ 합당이라는 뜻이 뭐냐면 คำว่าสมควรนะครับแปลว่าอะไร 인정하는 거예요. คือการยอมรับครับ 합당 가치가 있는 이게 가치예요. 가치. คือคุณค่ามีคุณค่าไหม 이게 방향이에요. นี่คือทิศทางครับ 가치가 올바른 방향으로 가고 있느냐 이거예요. นั่นหมายความว่าคุณค่ากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ 이게 합치면 뭐예요? แล้วสองสิ่งนี้รวมกันเป็นอะไรครับ 이게 합치면 예배라. รวมกันเป็น worship การ 왜 นมัสการ 예배를 워십이라 เรา 그러잖아요. พูดการนมัสการว่า worship ถูกไหม 우리가 왜 예배를 드리느냐? ทำไมเราถึงนมัสการ 그 가치를 가지고 우리가 방향을 맞춰서 가기 เพ 위해서 ราะเราถือครองคุณค่าและไปในทิศ 예배를 ทางที่ 드리는 ถูก 거란 ต้อง 말이에요. เราจึงนมัสการ 그래서 목숨을 지키느냐 เพราะฉะนั้นเรารักษาชีวิต 잃느냐예요. หรือสูญเสียชีวิต 여기서 단순히 이 땅에서의 목숨만을 얘기하는 게 아니라니까요. นี่ไม่ได้บ่งบอกถึงแค่ชีวิตที่อยู่บนโลกนี้เท่านั้น 목숨을 지킨다는 건 그 목숨이 รักษา 천국까지 ชีวิต 이어지는 ห 거고 รือสูญเสียชีวิตการรักษาชีวิตนั้นคือการที่เราได้รับชีวิตนั้นมา 목숨을 잃는다는 건 그 목숨이 지옥까지 이어지는 การที่สูญ 거예요. เสียชีวิตคือการที่ชีวิตนั้นเชื่อมไปสู่นรกด้วย 왜 하나님께서 검을 ทำ 던지셨느냐? ไมพระเจ้าถึงต้องโยนดาบมาให้เรา 질서 속에서의 합평이 สั 합평이라니까요. นติภาพที่อยู่ในระเบียบนั่นแหละครับสันติภาพ 창조의 질서가 지켜지고 รักษาระเบียบแห่งการทรงสร้าง 복음의 질서가 있는 가운데서의 합평이 합평이지. แล้วอยู่ในระเบียบของข่าวประเสริฐนั่นแหละถึงจะเป็นสันติภาพจริง 그 질서가 무너진 가운데 합평은 그게 합평이 ๆ 아니라는 แต่สันติ 거예요. ภาพที่เกิดขึ้นจากความไม่เป็นระเบียบไม่เรียกว่าสันติภาพ 그거를 검이 뭐예요? 검이 나누는 ดาบ 거잖아요. คืออะไรครับคือการตัดและแบ่งแยก 나눠서 다시 시작하는 แบ่ง 거예요. และเริ่มต้นใหม่ 이해가 됩니까? เข้าใจได้ไหมครับ 그러니까 그리스도는 이 땅에 우리를 살리러 오신 분이지 우리를 죽이려고 오신 분이 เพราะฉะนั้น 아니에요. พระคริสต์เป็นผู้ที่มาเพื่อกอบกู้เราไม่ได้มาเพื่อฆ่าเรา 우리에게 힘을 주시려고 오신 것이지 우리에게 힘을 빠지게 하시려고 오신 게 พระองค์มา 아니라니까요. เพื่อให้กำลังแก่เราไม่ได้มาเพื่อที่จะให้เรานั้นอ่อนแรง 그리고 마지막 우리가 읽지 않았지만 마지막에 보면 แล้วสุดท้ายครับ ถ้าเราดูในส่วนสุดท้ายที่วันนี้เราไม่ได้อ่านไป 상을 받을 사람, ผู้ที่จะได้รับบำเหน็จครับ 상을 받을 사람에 대해서 나와요. พูดถึงผู้ที่รับบำเหน็จครับ 이 상은요 연대적인 거예요. 연대적. บำเหน็จนี้นะครับเป็นความจริงเชิงสัมพันธ์ครับ 연대 관계예요. 연대 관계. เป็นความสัมพันธ์ 뭐라 그랬죠? แล้วมันคืออะไรครับ 너희를 영접하는 자는 나를 영접하는 거고 ผู้ที่ต้อนรับท่านทั้งหลายก็ต้อนรับเรา 나를 영접하는 자는 나를 보내신 자를 영접하는 거라 และ 했어요. ผู้ที่ต้อนรับเราก็ต้อนรับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา 여러분 일반 사람이요 จากคนทั่วไปนะครับ 전도자를 영접하면 ได้ต้อนรับน้ำประกาศ 그게 곧 예수님을 영접한 거요. นั่นคือการที่เขาต้อนรับพระเยซูคริสต์ 그게 곧 하나님을 영접한 และ 결과가 นั่น 되는 คือการต้อนรั 거예요. บพระเจ้า 반대로 กลับกันครับ 일반 사람이 전도자를 욕하면 คนทั่วไปต่อว่าน้ำประกาศ 그건 곧 전도자를 보낸 예수님을 욕한 거요. นั่นหมายความว่ากำลังด่าพระเยซูคริสต์ที่ส่งเขามา 예수님을 욕한 거면 곧 그 예수님을 보낸 하나님을 และ 욕하는 การที่ด่า 거예요. พระเยซูคือการที่ด่าพระเจ้าผู้ทรงใช้พระองค์มา 이게 예수님의 연대의 นี่แหละ 원리예요. ครับคือความจริงเชิงสัมพันธ์ครับ 또 아브라함한테도 그렇게 말씀하셨잖아요. พระเจ้าตรัสแบบนี้กับอับราฮัมด้วย 너를 저주한 자 내가 저주하겠고 ใครที่สาปแช่งเจ้าเราจะสาปแช่งเขา 너를 축복한 자 내가 และ 축복하겠다. ผู้ที่อวยพรเจ้าเราจะอวยพรเขา 사도 바울도 예수님을 만날 때 그런 얘기 อัคร 했잖아요. ทูตเปาโลก็พูดเรื่องนี้ตอนที่เขาเจอกับพระเยซูถูกไหมครับ 주여 니시니까 하니까 ว่าพระองค์เป็นใคร 예수님이 바울한테 직접 하신 พระเย 말씀이잖아요. ซูตรัสตอบกับเปาโลด้วยตัวพระองค์เองครับ 나는 네가 핍박하는 เรา 예수라. คือเยซูที่เจ้าข่มเหง
바울은 예수님이 생전에 계셨을 때 공생에 계셨을 때 있지 않았기 때문에 예수님을 직접 비폭한 적이 เปา 없어요. โลไม่เคยข่มเหงพระเยซูคริสต์แบบตัวต่อตัวหรือจริงๆนะครับ 예수 믿는 자를 비박한 거지. แต่เขาข่มเหงผู้ที่เชื่อพระเยซูต่างหาก 예수 믿는 자를 비박한 게 곧 예수를 비박한 거예요. 곧 그게 하나님을 비박한 แต่ 거예요. หมายความว่าอะไรหมายความว่าการที่ข่มเหงผู้ที่เชื่อพระเยซูคือการข่มเหงพระเยซูและการที่จะข่มเหงพระเยซูนั้นคือการที่ข่มเหงพระเจ้า 그래서 우리가 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 확실한 사실을 우리가 알아야 เรา 돼요. ต้องรู้จักความจริงที่ชัดเจนครับ 여러분 우리가 그냥 아는 게 아니라 확실하게 사실대로 알면 어떤 일이 벌어지느냐? ไม่ใช่แค่รู้แต่เรารู้เป็นความจริงและรู้อย่างมั่นใจด้วยจะเป็นยังไง 우리를 이 아는 사람을 ผู้ที่รู้ถึงสิ่งนี้ 우리가 진짜 하나님을 알면 ถ้าเรารู้จักพระเจ้าจริง 하나님은 그 하나님을 아는 사람을 보호해 주게 돼 ๆ พ 있어요. ระเจ้าจะทรงปกป้องคนที่รู้จักพระเจ้าครับ 인도해 주게 돼 있어요. และทรงนำพวกเขาครับ 안전하게 이끌어 주시게 돼 있어요. และทรงนำให้ไปสู่ความปลอดภัยด้วย 우리가 진짜 하나님을 안다고 고백하면 ถ้าเราสารภาพจริงๆว่าเรารู้จักพระเจ้า 안다는 증거가 바로 หลัก 그거예요. ฐานที่ผมบอกว่าเรารู้จักคือสามสิ่งนี้แหละครับ 보호하시고 인도하시고 안전하게 이끌어 กา 주신다. รที่พระองค์ทรงปกป้องทรงนำและทรงนำไปสู่ความปลอดภัย 그러니까 그 안다는 관계가 어느 정도로 아는 거냐? แล้วการที่เรารู้เนี่ยมันรู้ขนาดไหน 믿는 거지요. คือการเชื่อครับ 그래서 아는 것이 믿는 게 돼야 돼요. การที่เรารู้ต้องเป็นสิ่งที่เราเชื่อ 아는 건 다 아는데 เพราะรู้เขารู้กันหมด 어떤 건 아는 관계냐? แต่เป็นการรู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน 믿는 관계예요. คือความสัมพันธ์ที่เชื่อครับ 믿는 관계는 어떤 관계냐? ความสัมพันธ์ที่เชื่อนั้นเป็นความสัมพันธ์แบบไหน 따라갈 수 있는 คือความสัมพันธ์ที่ 관계예요. เราสามารถที่จะเดินตามได้ครับ 따라왔기 때문에 และเพราะว่าตามมาแล้ว 책임지고 보호하고 인도하고 안전하게 이끌어가는 พ 거예요. ระองค์จึงรับผิดชอบทรงนำและทรงให้เราอยู่ในความปลอดภัยของพระองค์ 이 사실이 여러분이 이론이 되지 않고 현장에서 사실이 돼 อย่าให้สิ่ง 성취가 돼야 นี้ 돼요. เป็นแค่ทฤษฎีแต่ขอให้สิ่งนี้เป็นความจริงที่จะสำเร็จในทุ่งนาของเรา 근데 여러분 여기서 하나 깨달아야 되는 게 뭐냐면 우리에겐 본성이 있어요. และอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะไปเที่ยวต้องตระหนักในเรื่องนี้คือ เรามีธรรมชาตินิสัยวงเล็บสันดานอยู่ 본성이 뭐냐? แล้วธรรมชาตินิสัยนั้นคืออะไร 여러분 내가 선지자한테 대접을 한 게 내가 대접을 했는지 안 했는지 우리가 모를 수 있다니까요. ในบางครั้งการที่เรารับใช้ผู้เผยพระวจนะเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยครับว่าเรารับใช้ยังไง 여러분들이 남한테 한 게 다 기억나요? ทุกท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำไว้กับคนอื่นไหมครับ 안 나잖아요. จำไม่ได้ถูกไหม 내가 누군가 나를 찾아왔을 때 내가 이 사람을 대접했나 안 했나 모르잖아요. เวลามีใครบางคนมาหาเราปฏิบัติเขาหรือไม่เราจำไม่ได้ถูกไหมครับ 근데 알 수 있는 게 뭐냐면 우리는 본성대로 하는 거예요. แต่ว่า 본성대로. เรามีสิ่งหนึ่งที่เราสามารถรู้ได้ครับคือธรรมชาตินิสัยของเรา 내가 안에 ในเรา 죄인의 본성이 있으면 죄인답게 ถ้า 한다니까요. มีธรรมชาตินิสัยแบบคนบาป เราก็จะทำการกระทำของคนบาปครับ 내 안에 감사하게도 이 의가 들어가서 내가 의인이 되면 나도 모르게 의인의 본성이 แต่ 나간다고. ด้วยการขอบพระคุณด้วยพระคุณของพระเจ้า เราได้มีธรรมชาตินิสัยของคนชอบทำอยู่ เราก็จะทำตัวเป็นคนชอบทำโดยไม่รู้ตัว 내가 아침에 사실대로 고백을 했잖아요. เหมือนกับที่ตอนเช้าที่อาจารย์สารภาพไป 내가 믿음이 있기까지는 ก่อนที่จะมีความเชื่อ 그 믿음이 있기 전까지 나는 죄인의 본성이 ก่อน 나갔다니까요. ที่จะมีความเชื่อ ธรรมชาตินิสัยของอาจารย์ที่จะโต้ตอบออกมาคือคนบาป 가만히 있는데 누가 나를 힘들게 해? อยู่เฉยๆแต่มีคนทำให้เราลำบาก 누가 나를 손해 보게 해? หรือทำให้เราขาดทุน 그 이상으로 갚아주려고 했죠. ต้องเอาคืนเป็น2เท่า 그게 죄인의 본성이 나간 นั่นแหละ 거예요. ธรรมชาตินิสัยของคนบาป 지금 내가 그게 그대로 나가면 내가 여기서 말씀 전할 수 있겠어요? งั้นถ้าลองคิดดูครับว่าถ้าอาจารย์ยังมีธรรมชาตินิสัยแบบนั้นอยู่คิดว่าจะยืนให้พระวจนะแบบนี้ได้ไหม 변했지. มันเปลี่ยนไปแล้ว 지금은 의인의 본성이 ตอน 나간다니까요. นี้ก็จะกลายเป็นธรรมชาตินิสัยของคนชอบทำที่แสดงออกมา 그러니까 나는 목사 된 게 감사한 거야. นั่นเป็นเหตุผลที่อาจารย์ขอบพระคุณที่ได้เป็นเสพิบาล 만약에 목사가 안 되고 선교사가 안 됐으면 ถ้าไม่เป็นมิชชันนารีไม่เป็นเสพิบาล 나는 여전히 내한테 재성이 나갔을 จน 텐데. ถึงตอนนี้ก็คงจะตอบโต้ไปด้วย ธรรมชาตินิสัยของคนบาป 그 재성의 본성이 나한테 어느 날 그 믿음으로 인해서 나도 모르게
의의 본성이 나가는 거예요. แต่กับการธรรมชาตินิสัยของคนบาปนั้นอยู่มาวันหนึ่งโดยผ่านความเชื่อมันถูกเปลี่ยนให้เป็นธรรมชาตินิสัยของคนชอบธรรม 그러니까 나를 아는 사람이 다 좋아하는 건 아니지만 แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่อาจารย์ที่รู้จักอาจารย์จะชอบใจกับสิ่งนี้ 비교적 나쁜 쪽보다는 좋은 쪽으로 얘기를 좀 더 많이 듣죠. แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะพูดแต่สิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี 옛날에는 주로 나쁜 쪽으로 들었다고 เมื่อ 치면 ก่อนเนี่ยได้ยินแต่สิ่งที่ไม่ดีทั้งนั้น 이 본성이 바뀌는 거예요. นี่แหละครับคือการที่ธรรมชาตินิสัยหรือสันดานของเรานั้นถูกเปลี่ยน 그러니까 이건 정확하게 얘기하면 바뀐 게 ถ้า 아니에요. พูดได้ชัดเจนมันไม่ได้ถูกเปลี่ยนนะครับ 죄성이 죽은 มัน 거지요. คือธรรมชาตินิสัยหรือความบาปนั้นตายลง 의의 본성이 다시 살아난 거지요. แล้วธรรมชาตินิสัยของคนชอบธรรมนั้นได้กลับมามีชีวิต 고쳐서 되는 건 มัน 아니라니까요. ไม่ใช่ซ่อมนะครับ 아 인간이 괜찮아. 인간이 참 좋은 아직 여전히 인간은 그래도 선해. 그래서 고치면 돼. 이게 아니에요, มัน 여러분. ไม่ใช่ว่าอ๋อคนนี้ยังมีความดีอยู่เขาสามารถซ่อมหรือแก้ไขได้ ไม่ได้นะครับ 아담의 원죄는 아담의 타락은 우리 인간을 완전히 악인을 만든 เพ 거예요. ราะว่าอะไร เพราะบาปดั้งเดิมที่อาดัมทำและความเสื่อมที่อาดัมได้เป็นนั้น มันทำให้มนุษย์กลายเป็นคนชั่ว 예수 그리스도가 죽지 않으면 안 될 만큼 ถึงขนาดที่ถ้าพระเยซูไม่มาสิ้นพระชนม์ไม่สามารถแก้ได้ 만약에 고쳐서 될 것 같으면 왜 예수님이 죽으셔요? ถ้ามนุษย์สามารถซ่อมเองได้หรือแก้ไขเองได้ พระเยซูจะมาตึงบนไม้กางเขนเพื่ออะไร 그때는 실력 있는 의사로 오면 되는 ถ้า 거죠. เป็นแบบนั้นพระเยซูก็คงเสด็จมาเป็นแพทย์ที่ดีไปแล้ว 실력 있고 능력 있는 의사로 오시지 않았다니까요, แต่ 예수님은. พระเยซูไม่ได้มาเป็นแพทย์ที่มีความสามารถในด้านการผ่าตัดไม่ใช่ 죄인이 아닌데 죄인처럼 오셔서 죄인으로 พระ 죽으셨다니까요. องค์ไม่ได้เป็นคนบาปแต่มาเพื่อรับความบาปของทั้งหมดและตายพร้อมกับบาปนั้น 그분이 죽지 않으면 안 된 그 죄를 우리가 지었기 때문에 그렇게 하셔서 그게 십자가 เพ 사건이라니까요. ราะเราได้ทำบาปในสิ่งที่ถ้าพระองค์ไม่มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนไม่ได้ 여러분, 내가 잘못해서 벌금이 천만 밭이 나왔어. สมมุติเราทำผิดกฎหมาย แล้วเราโดนค่าปรับ100,000 ล้านหนึ่ง 그럼 그걸 내야 내가 거기 죄에서 해방되는 งั้น 거지. เราต้องจ่ายค่าปรับนั้นเราถึงจะหลุดโทษถูกไหมครับ 천만 밭에 벌금을 내야 되는데 내가 만 밭까지 가가지고 어떻게 좀 안 될까요? แต่กลับกันเราทำผิดโดนปรับล้านหนึ่งแต่เราถือเงินไป10,000แล้วไปเจรจากับเขาว่ามันสามารถแก้ไขอะไรได้ไหมคิดว่าได้ไหมครับ 안 된다는 증거로 뭘 만들었냐? 법을 만든 หลักฐานที่บอก 거예요. ว่าสิ่งนี้ทำไม่ได้คือการมีกฎหมายรับรอง 십자가의 도가 뭐예요? เรื่องของไม้กางเขนคืออะไรครับ 우린 십자가의 도가 아니면 구원을 받을 길이 없어요. เราไม่มีทางที่จะได้รับความรอดถ้าปราศจากเรื่องราวของไม้กางเขน 그래서 우리가 죄인이 된다, 의인이 된다 그 기준이 뭐냐? เพราะฉะนั้นมาตรฐานที่บ่งบอกว่าเราเป็นคนบาปหรือคนชอบธรรมอะไรคือมาตรฐาน 그게 십자가예요. ไม้กางเขนครับ 그게 십자가의 사건을 하나님이 일으키신 นั่น 거예요. คือเหตุการณ์ของไม้กางเขนที่พระเจ้าทรงทำไว้ 그걸 믿는 자를 하나님이 제자로 และ 인정하시는 ผู้ 거예요. ที่เชื่อในความจริงนี้ พระเจ้าจะยอมรับว่าเขาคือสาวก 그래서 본성의 기준이 뭐냐? เพราะฉะนั้นมาตรฐานของธรรมชาตินิสัยของเราคืออะไร 그 본성에서 죄인과 의인의 본성이 어떻게 나눠지느냐? ธรรมชาตินิสัยของคนชอบธรรมและคนบาปมันแยกออกจากกันอย่างไร 제자의 이름으로. โดยนามโดยชื่อของสาวกครับ 내가 제자라는 이름으로 나가면 의인이 된 เมื่อเรา 거예요. ไปด้วยชื่อของสาวกนั่นแหละครับ เราเป็นคนชอบธรรม 내가 제자의 이름을 잃어버리면 내가 죄인의 본성이 나가는 ถ้าเรา 거예요. สูญเสียชื่อของสาวกไป ก็จะกลายเป็นใช้สันดานของคนบาปเหมือนเดิมครับ 예수님께서 예수님의 이름을 제자들한테 พระเย 주셨다니까요. ซูมอบพระนามของพระองค์ให้กับสาวก 그래서 예수께서 이름을 가진 그 제자들은 제자들 자체가 그 นั่น 이름이에요. หมายความว่าสาวกที่ถือครองพระนามของพระเยซูคริสต์นั่นแหละครับคือชื่อของสาวก 여러분 말세가 저 마지막 때예요. 보좌의 축복이 있어요. ทุกท่านครับในวาระสุดท้ายมีพระพรแห่งพระบัลลังก์อยู่ 열둘 합혀가지고 24 장로가 예수님의 보좌 옆에 앉는다 그랬어요. 12 บวก 12 จะมีผู้นำคารวะ24 ที่จะนั่งอยู่ร่วมกับพระบัลลังก์ของพระเยซูคริสต์ 이 12 장로는 이스라엘의 12 지파예요. 12 ผู้ปกครอง12 อัครทูต12 ผู้นำคารวะนี้บ่งบอกถึงอิสราเอล12 เผ่าครับ 곧 구약의 หรือ 대표예요. ก็คือพูดถึงพระคัมภีร์เดิม 12
이 12는 12 제자예요. และอีก 12 พูดถึงสาวก 12 คนครับ 신약의 대표예요. เป็นตัวแทนของพระคัมภีร์ใหม่ 이 신구약의 대표 24명이 แล้ว 24 คนนี้ที่เป็นตัวแทนของพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ 마지막 때에 예수님의 보좌 옆에 있는 ใน 거예요. วาระสุดท้ายเขาจะในวันสุดท้ายเขาจะนั่งเคียงข้างพระบัลลังก์ของพระเยซูคริสต์ครับ 이게 여러분 제자의 이름이에요. นี่คือนามหรือชื่อของสาวกครับทุกท่าน 이 시대에 누가 12제자의 이름 속으로 들어가느냐 ใน 이거예요. ยุคสมัยนี้มีใครบ้างที่เข้าไปในชื่อของสาวกหรืออัครทูตทั้ง 12 คนบ้าง 그 이름으로 나간 자에게는 나도 모르게 의의 본성이 และผู้ที่ไปด้วยนามนี้ โดยที่เขาไม่รู้ตัวธรรมชาตินิสัยของคนชอบทำจะปรากฏออกมา 그 이름을 놓치거나 잃어버리면 나도 모르게 제 본성이 나가는 거예요. ถ้าสูญเสียนามนี้ไปหรือชื่อนี้ไป เราก็จะไปสู่ธรรมชาตินิสัยของคนบาปอัตโนมัติ 여러분 예수님이 상을 주세요. ทุกท่านครับพระเยซูจะให้บำเหน็จ 상을 주시는 이유가 뭘까요? เหตุผลที่พระเยซูให้บำเหน็จคืออะไรครับ 이유는 간단해요. เหตุผลง่ายมาก 그 상을 주시면서 พระองค์ให้บำเหน็จนั้น 이 땅에서의 상이에요. 이 땅에서의 หมายถึง 상. บำเหน็จบนโลกนี้นะครับ 이 땅에서의 상을 주시면서 예수님이 보이지 않게 물어보시는 거예요. แล้วพระเยซูก็ถาม 네가 이 상을 받으면서 나를 따라갈래? 세상을 따라갈래? ว่ารับบำเหน็จนี้แล้วจะตามเราหรือจะตามโลก 근데요 의외로 상을 받아가지고 이제 상 받았으니까 예수님 안 따라가고 세상을 따라가는 사람들이 많다니까요. แต่มีผู้คนมากมายครับที่รับบำเหน็จจากพระเยซูคริสต์แล้ว แต่พอรับบำเหน็จนั้นแล้วก็เลยตามโลก 그러면 แล้วถ้าเป็นแบบนั้น 예수님이 어쩔 수 없이 그 상을 거두어 가시는 거죠. พระเยซูก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ พระองค์ก็ต้องคืนบำเหน็จนั้นกลับมา 잘못된 길로 가는데 그래. ไปในทางที่ผิดแล้วก็โอเคไปเลย 여러분 이게 저주예요. นั่นแหละสาปแช่ง 상을 받았는데 รับบำเหน็จแล้ว 감사해서 그리스도를 따라가야지. ขอพระคุณและตามพระคริสต์ถึงจะถูก 세상을 따라가. แต่ตามโลก 바이바이. แล้วก็พระเยซูบอกบายบาย 저주라니까요. นั่นแหละสาปแช่ง 거기에서 그 상을 거두셔야 พ 그게 ระองค์ 사랑이에요. ต้องคืนบำเหน็จนั้นกลับมานั่นแหละความรัก 그럼 거두시면서 뭐라고 งั้น 말씀하세요? พระองค์เอาบำเหน็จนั้นคืนแล้วพระองค์ตรัสว่าอะไร 확인하는 거지요. พระองค์ก็จะยืนยันกับเราอีกครั้ง 너가 세상을 따라갔니? 나를 따라왔니? ว่าเจ้าตามโลกนี้หรือเจ้าตามเราอยู่ 그거예요. นั่นแหละครับ 그래서 여러분 상을 주시는 것도 상을 거두어 가시는 것도 다 우리를 위해서 하시는 거예요. นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นการให้บำเหน็จหรือการเอาบำเหน็จนั้นคืน ก็เพื่อตัวเรา 그러니까 우리의 삶이 เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเรา 그리스도와 관계가 있는 삶이 되는 거. เป็นชีวิตการดำเนินชีวิตที่มีความเกี่ยวข้องกับพระคริสต์ 상을 주실 때도 우리와 그리스도와 관계가 있고 ในตอนที่เรารับบำเหน็จก็มีความเกี่ยวข้องกับพระคริสต์ 상을 거두어 가실 때도 그리스도와 관계가 있고 แล้วในตอนที่พระองค์เอาบำเหน็จคืนก็มีความเกี่ยวข้องกับพระคริสต์ 어떠한 상황 속에서도 우리가 그리스도와 관계가 있는 삶을 사는 거. ให้เราดำเนินชีวิตที่ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพการแบบไหนก็มีความเกี่ยวข้องกับพระคริสต์เสมอ 이걸 제자라 그러는 거예요. เราเรียกสิ่งนี้แหละครับว่าสาวก 이 제자를 성경은 뭐라고 평가하느냐? แล้วพระคัมภีร์ประเมินสาวกเหล่านี้ว่าอะไรรู้ไหมครับ 세상이 감당하지 못하는 거예요. ผู้ที่โลกไม่อาจต้านทานได้ 그런 사람들을 하나님은 어떻게 하시느냐? แล้วพระเจ้าทำยังไงกับคนเหล่านี้ 제자라고 일컬어지는 사람들을 세상에 내어놓는 거예요. พระองค์จะเอาเหล่าผู้ที่ชื่อว่าสาวกไปไว้ต่อโลก 그걸 성경은 뭐라고 표현했느냐? แล้วพระคัมภีร์อธิบายเรื่องนี้ว่าอะไรทราบไหมครับ 그 제자들을 하나님이 세상의 구경거리로 내보이는 거예요. พระเจ้าทรงเอาสาวกเหล่านี้ไปให้เป็นสิ่งที่โลกใบนี้จะมองเห็น 그 구경거리라는 게 뭐냐? แล้วสิ่งที่จะมองเห็นนั้นคืออะไรครับ 어디에 뭔가 있대. คือสิ่งที่ผู้คนอยากจะเห็น 그 소리 들으면 가고 싶은 거야. แล้วพอได้ยินข่าวลือก็อยากจะไปเห็นจริง 보고 싶은 거예요. ๆ อยากจะเห็น 찾아가고 싶은 거야. อยากจะไปเจอ 제자는 뭐냐? สาวกคืออะไรครับ 누군가가 나를 찾아오고 싶은 거야. มีใครบางคนอยากจะมาหาเรา 누군가가 나를 만나고 싶은 มี 거야. ใครบางคนอยากจะมาพบเรา 그게 여러분 นั่น 제자라니까요. แหละครับสาวก 여러분들의 삶이 제자의 삶이 돼야 되겠습니까? 어떤 삶이 돼야 되겠습니까? แล้วชีวิตของเราจะต้องเป็นชีวิตของสาวกหรือเป็นชีวิตแบบไหนล่ะครับทุกท่าน 그러니까 제자는 나이 들어도 상관이 없어요. สาวกอายุเยอะไม่เป็นไร 왜? 보고 싶어서 찾아오는 사람이 เพ 있으니까. ราะว่าอะไรเพราะมีคนที่อยากจะมาเจอเรา 만나려고 하는 사람들이 มี 있으니까. คนมากมายอยากจะมาพบกับเรา 이게 여러분 오늘 본문의 내용의 นั่นคือเนื้อ 말씀이에요. หาในพระวจนะในพระคัมภีร์ในวันนี้ 이걸 들어도 되는 겁니까? 아니면 안 들어도 되는 มัน 겁니까? เป็นสิ่งที่เราต้องฟังหรือมันเป็นสิ่งที่เราจะฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้ครับ
반드시 들어야 되는 มันเป็นสิ่ง 거지요. ที่เราต้องฟัง 어떻게 들려야 되느냐? แล้วเราต้องได้ยินแบบไหน 이 말씀이 내 마음에 찔려야 되는 เพราะวจนะเหล่านี้มันต้องทิ่มแทงเข้ามาในใจของเรา 그 사람한테 하나님은 이 세상을 맡기는 거야. พระเจ้าถึงจะมอบฝากโลกใบนี้ไว้กับเขา 한 주간 ตลอดทั้ง1 สัปดาห์ 이 นี้ 말씀의 증거가 여러분들을 통해서 나타날 수 있는 은혜가 임하시길 바랍니다. ขอทุกท่านจะได้รับพระคุณที่พระวจนะเหล่านี้จะสำเร็จในชีวิตของเรา 그래서 그래야 다음 주가 하나님 또 기대가 되는 거예요. เราถึงจะคาดหวังในสัปดาห์หน้าอีกครับ 그래야 여러분들의 삶의 우선순위가 ลำดับความสำคัญในการดำเนินชีวิตของเรา 예배가 되고 말씀이 될 때 ถึงจะเป็นการนมัสการและเป็นพระวจนะ 여러분들 때문에 여러분의 가문이 소망이 있는 ใน 거고 ตอนนั้นแหละที่โดยผ่านเราครอบครัวของเราถึงจะมีความหวัง 여러분들의 관계되는 사람들이 소망이 있는 และ 거고 เราผู้คนที่มีความเกี่ยวข้องกับเราถึงจะมีความหวัง 이게 내가 살고 있는 나라 내가 우리 민족을 사랑하는 거지 이거보다 더 큰 사랑이 어디 นั่ 있어요? นแหละครับคือการรักชาติและรักชนชาติของเรา 그 시작은 จุดเริ่มต้นนั้น 바로 내 옆에 있는 사람이에요. คือคนรอบข้างเราเนี่ยแหละครับ 우리가 올바른 시작을 할 수 있어야 돼요. เราต้องเริ่มต้นอย่างถูกต้อง 그 능력이 저와 여러분들에게 임한 줄 เรา 믿습니다. เชื่อนะครับว่าฤทธานุภาพนี้มาถึงเราแล้ว 우리의 삶이 제자의 이름으로 사는 그러한 삶이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยชื่อของสาวก 하나님 ขอบ 감사합니다. คุณพระเจ้า 우리에게 제자의 이름을 깨닫게 해주시니 ขอบคุณ 감사합니다. พระองค์ที่ให้เรานั้นได้ตระหนักถึงชื่อของสาวก 우리의 삶이 제자의 이름으로 나아가는 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นจะเป็นการดำเนินชีวิตที่มุ่งหน้าต่อไปด้วยชื่อของสาวก 이 사실을 언약으로 붙잡은 사람들에게 증거들을 허락하여 ขอพระองค์ 주옵소서. จะทรงโปรดมอบหลักฐานพยานให้แก่ผู้ที่เชื่อในความจริงนี้ 그래서 개인이 살아나고 가정이 살아나고 가문이 살아나고 ให้ส่วนตัวของเขานั้นจะได้รับการลื้อฟื้นครอบครัวของเขาจะได้รับการลื้อฟื้นและสายตระกูลจะได้รับการลื้อฟื้น 관계되는 모든 주변의 사람들이 살아나는 증거를 허락하여 ขอพระองค์ 주옵소서. จะมอบหลักฐานให้กับเขาที่ทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเขาทั้งหลายนั้นจะได้รับการลื้อฟื้น 이 사실을 언약으로 붙잡은 우리 개인이 교회가 되게 하시고 ให้เราส่วนตัวที่ยึดจับพระวจนะในวันนี้นั้นจะกลายเป็นคริสตจักร 우리의 이 현장이 하나님이 가장 원하시는 참 교회가 되는 은혜를 허락하여 และขอพระองค์ 주옵소서. จะมอบพระคุณให้กับเราที่ทุ่งนาแห่งนี้คริสตจักรนี้จะเป็นคริสตจักรที่พระองค์ทรงต้องการ 살아계신 우리 주 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐานใน 기도드립니다. พระนามพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ 아멘.